สวัสดีค่ะวันนี้ดูแปลกกว่าทุกครั้งเพราะวันนี้จะมารีวิวของเล่นใหม่ที่เพิ่งซื้อมาค่ะออกตัวไว้ก่อนว่าเครื่องรีดตัวนี้ซื้อเองนะคะไม่มีสปอนเซอร์แต่ที่อยากทำรีวิวเพราะก่อนที่ตัวเองจะซื้อพยายามหาข้อมูลแต่มีน้อยมากแต่คิดว่ายังไงก็น่าจะดีกว่ารีดมือก็เลยตัดสินใจซื้อค่ะเครื่องที่ปุ๊กซื้อเป็นเครื่องรีดแบบไม่ใช้ไฟฟ้านะคะของ Needle อันนี้เป็นของญี่ปุ่นค่ะโดยเครื่องรีดจะมาเป็น2ส่วนนะคะเป็นส่วนของเครื่องรีดกับกระดานรีดแกะดูข้างในกันเนาะเริ่มจากตัวกระดานรีดก่อนตัวกระดานรีดอันนี้เป็นรุ่น SB01 ขนาด60เซนติเมตรคูณ40เซนติเมตรเป็นพลาสติกน้ำหนักเบาเคลื่อนย้ายง่ายดูน่าจะทำความสะอาดได้ง่ายค่ะส่วนตัวเครื่องรีดยี่ห้อนี้จะมีให้เลือก2รุ่นนะคะรุ่นที่ปุ๊กซื้อเป็น RS201 ค่ะอันนี้มีความกว้างอยู่ที่40เซนติเมตรมาแกะกล่องด้วยกันแพ็กเกจมาแบบแน่นหนาเรียบร้อยดีค่ะด้านในจะมีตัวเครื่องกับคู่มือคู่มือเป็น2ภาษานะคะมีภาษาญี่ปุ่นกับภาษาอังกฤษแล้วก็ส่วนนี้เป็นใบรับประกันค่ะมาดูตัวเครื่องด้วยกันค่ะแกะมาก็จะเห็นเป็นแบบนี้นะคะทรงคล้ายๆกระเป๋าน่าจะดีไซน์มาให้สามารถเคลื่อนย้ายได้ง่ายตรงนี้มีชื่อยี่ห้อแล้วก็รุ่นอยู่ก่อนประกอบก็ขอดูวิธีใช้ก่อนละกันเริ่มประกอบกันเนาะเริ่มโดยเปิดด้านบนออกมานะคะข้างในก็จะมีมือหมุนแล้วก็แท่งเหล็กแบบนี้ข้างในเครื่องจะหน้าตาแบบนี้ค่ะมีลูกกิ้งอยู่2อันขอดูอีกทีว่าประกอบยังไงเวลาที่จะประกอบเครื่องนะคะเราก็จะยกส่วนนี้ขึ้นมาก่อนแล้วก็ยกส่วนนี้ตามเริ่มดูหน้าตาเหมือนเครื่องรีดขึ้นมาแล้วเนาะขอกลับด้านก่อนนะคะต้องเอาพลาสติกตรงนี้ออกก่อนวางแผ่นเหล็กลงไปแล้วตามด้วยแท่งเหล็กส่วนนี้อันนี้จะเป็นส่วนที่ไว้ใช้สำหรับรับกระดาษรีดนะคะวางแผ่นกระดาษรีดลงไปแล้วก็ติดมือหมุนเสร็จแล้วนะคะขอขยับนิดนึงนะคะมือหมุนติดพอเราหมุนตัวแผ่นพลาสติกที่เป็นกระดาษรีดก็จะเลื่อนไปด้วยเวลาปรับความหนาเราปรับโดยดึงจุกข้างๆนี้ออกมานะคะแล้วเลื่อนขึ้นเลื่อนลงตามความต้องการโดยความหนาสูงสุดจะอยู่ที่ 2.5 เซนติเมตรและปรับลดลงได้ทีละ 0.25 เซนติเมตรค่ะนอกจากส่วนนี้แล้วเรายังสามารถปรับแบบละเอียดได้ตรงด้านล่างด้วยเวลาเก็บก็ทำแบบเดิมค่ะเอามือหมุนออกก่อนยกแผ่นกระดาษรีดออกถอดแท่งเหล็กแล้วก็แผ่นเหล็กออกแล้วยังไงต่อกดส่วนปรับความหนาลงให้สุดนะคะแล้วเราก็จะพับส่วนนี้ลงไปได้เก็บแท่งเหล็กกับมือหมุนลงไปด้านในแล้วปิดฝาแบบนี้ก็จะเก็บได้เรียบร้อยแล้วค่ะหลังจากใช้แล้วโดยส่วนตัวปุ๊กชอบนะกระดาษรีดและตัวเครื่องถอดออกมาล้างทำความสะอาดได้ง่ายและยังสามารถพับเก็บได้
ก็น่าจะเหมาะกับคนที่ครัวไม่มีพื้นที่มากนักค่ะ ในส่วนของการรีด ได้ลองทำครัวซอง เดนิช แล้วก็พับเพสตรีถึงแม้ตอนรีดอาจจะต้องจับหรือดันกระดาษรีดบ้าง อันนี้คิดว่าไม่เป็นปัญหาใหญ่อะไร ถ้าเราคุมอุณหภูมิของโดได้แล้วแป้งที่รีดออกมาก็บางสวยเป็นชั้นเสมอกันดีค่ะ ช่วยทุนแรงได้เยอะค่ะ ก็หวังว่ารีวิวนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากซื้อเครื่องรีดตัวเล็กแบบไม่ใช้ไฟฟ้าไปเติมเต็มความฝันของคนชอบทำขนมอย่างพวกเรากันนะคะ